สดีนะคะพี่แดงกับน้องปุ้ยด้วยไหนๆผมเป็นผู้ชายตัวเล็กนะครับขอนั่งเก้าอี้ตัวสูงนะครับเพิ่มความสูงนิดนึงนะครับขออนุญาตนะครับวันนี้นะครับทั้งพี่แดงและก็น้องปุ้ยนะครับได้ให้เกียรติกับพวกเรานะครับปกติแล้วนะครับผมเชื่อครับว่าคนที่นะครับประสบเรียกว่ามีเป็นโรคมะเร็งเนี่ยฮะอาจจะไม่อยากเปิดเผยตัวก็ได้วันนี้ทั้งสองท่านเสียสละมากๆนะครับขอเสียงปรบมือนะครับขอบคุณเขาทั้งสองท่านด้วยนะครับขอเริ่มจากน้องปุ้ยก่อนนะครับน้องปุ้ยเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับเรียกว่าอายุยังน้อยอยู่เลยนะครับแล้วก็ต้องเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวใช่ไหมครับในวิทยาบอกว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวณตอนนั้นเนี่ยพอรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งเนี่ยรู้สึกยังไงครับน้องปุ้ยครับก็ขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพได้1 เทอมค่ะแล้วก็เริ่มมีอาการแบบผิดปกติคือไม่มีแรงแล้วก็เริ่มซีดลงเรื่อยๆซีดจนแบบจนมีคนทักแล้วอะค่ะก็เลยไปหาหมอที่พญาไทก็ตรวจพบว่าคุณหมอก็บอกตรงๆเลยนะว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันก็หมอก็บอกว่าให้แอดมิดแล้วก็รักษาเลยแต่หนูก็ตัดสินใจกลับไปที่บ้านก่อนค่ะแล้วตอนนั้นกี่ปีมาแล้วความรู้สึกตอนที่รู้ก็อาการแบบใจเต้นที่ตาตุ่มมันเต้นตุบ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 ที่ตาตุ่มเราเลยจริงๆแล้วก็แบบสติแตกตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับตอนนั้น16ค่ะอายุ16ทราบว่าตัวเองเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะฮะแล้วพอรู้อย่างนั้นเราทำยังไงต่อไปฮะก็หาหมอก็ให้แอดมิดที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่มอค่ะแล้วก็ใช่ค่ะให้คีโมแปลนไว้ให้คีโม5 ครั้งค่ะแต่ว่าระหว่างการรักษาเนี่ยก็มีอาการติดเชื้อและก็เป็นโรคไตและตับเป็นโรคแทรกซ้อนขึ้นมาค่ะรวมระยะการรักษาณตอนนั้นคือ1 ปีเต็มๆค่ะคือใช่ค่ะแล้วดีขึ้นไหมฮะหลังจากที่รักษาไปแล้วโดยการใช้คีโมดีขึ้นค่ะกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้2 ปีครึ่งแล้วก็เมื่อต้นปีที่ผ่านมาคือเดือนมีนาที่ผ่านมานี่นะฮะก็มีข่าวดีอีกแล้วไม่ใช่ค่ะก็ได้ตรวจพบว่าโรคเนี้ยมันหวนกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งตัวเดิมเลยตัวเดิมเป็นตัวเดิมอาการเหมือนเดิมไหมครับกับตอนที่อาการเหมือนเดิมเลยค่ะเราได้เริ่มณตอนนั้นนะฮะค่ะน้องปุ้ยคะพี่น้ำตาลขออนุญาตถามเราอ่ะเป็นเด็กอายุ16เองอ่ะถือว่าอายุน้อยมากเลยแล้วพอรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอ่ะน้องมีกำลังใจยังไงอะคะที่อยู่ได้คิดยังไงแบบพอรู้เป็นมะเร็งอ่ะเป็นยังไงบ้างเราตอนครั้งแรกที่ได้คุยกับหมอก็เสียใจตอนที่เขาบอกเรามาตรงๆแต่ว่าเราต้องยอมรับสภาพเราให้ได้ก่อนคือจิตใจเราต้องเป็นที่1อะค่ะเราต้องอย่ายอมแพ้มันหัวใจเลยสุดยอดจริงครับปรบมือให้เป็นกำลังใจให้น้องปุ้ยด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วพอหลังจากที่น้องปุ้ยทราบว่าจะต้องกลับมามีมะเร็งเป็นของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเนี่ยณตอนนั้นนะฮะตอนนั้นก็ตรวจที่มอเหมือนกันใช่ไหมครับที่พบเจอครั้งล่าสุดเจอที่พญาไท2ค่ะกลับมาที่พญาไทอีกครั้งหนึ่งใช่ค่ะคือกลับมาเรียนแล้วไงคะอ๋อกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วก็กลับไปตรวจที่โรงพยาบาลพญาไท2อีกครั้งหนึ่งใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นรักษาเหมือนเดิมไหมครับใช้คีโมเหมือนเดิมก็คราวนี้เปลี่ยนโรงพยาบาลค่ะต้องย้ายมาอยู่โรงพยาบาลหาดใหญ่เพราะว่าตัวปุ้ยเองเนี่ยใช้สิทธิ์ของคุณพ่อที่เขาเป็นข้าราชการนะคะแล้วพอดีอายุ20 ปีพอดีหมดสิทธิ์การรักษาณตอนนั้นค่ะแล้วรักษาตามขั้นตอนของคุณหมอใช่ก็ใช้ยาคีโมเหมือนเดิมค่ะแปลนไว้ทำ4 ครั้งแล้วคุณหมอคุณพ่อหรือว่าผู้ปกครองที่บ้านเนี่ยได้หาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรมาให้เราทานเพิ่มเติมนอกจากการรักษาจากการแพทย์แผนปัจจุบันไหมเมื่อก่อนเราไม่พ่อจะไม่ให้กินอะไรที่มันเสริมหรือว่ายาอะไรเลยให้ใช่ค่ะไม่มีจนปุ้ยมาหนักแล้วคือว่ามีอาการที่หายใจเองไม่ได้คุณหมอก็บอกว่าเนี่ยคนไข้จะไม่รอดแล้วนะครับก็อาจจะแค่2 วันคุณพ่อตัดสินใจยังไงหมอบอกว่าต้องเจาะคอค่ะ
ใส่เครื่องช่วยหายใจ ไม่อย่างนั้นก็คือไม่รอดแน่นอน โอ้โห อืม แล้วคุณพ่อเจอเซซามินได้ยังไงฮะ คุณพ่อบอกไหมคะ พ่อไม่บอกนะตอนนั้นค่ะ โอเค พี่มีคนที่จะเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าณวันนั้นวันที่คุณนฤทธิ์นะครับ ก็คือคุณพ่อของน้องปุ้ยนะฮะ ได้เจออิมูราเซซามินเนี่ยอาจารย์อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ ก็ต้องขอเรียนเชิญอาจารย์ครับ ครับผม เล่าเหตุการณ์ตรงนี้ให้ฟังนิดหนึ่งครับอาจารย์ฮะ ผมไม่รู้ น้ำตาจะไหล คือมีอยู่วันหนึ่งผมขับรถกลับบ้าน แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งโทรศัพท์มาหาผม บอกว่าลูกสาวผมเป็นมะเร็ง ลูกสาวผมเป็นมะเร็ง อาจารย์จะช่วยได้ไหมนะ ตัดฉากนี้ไปก่อนได้ไหม ห้ามออกสู่พับบิกนะ คือลูกสาวผมเป็นมะเร็งนะฮะลูกสาวผมเป็นมะเร็งไม่ใช่ ลูกสาวผมเป็นมะเร็งอาจารย์จะช่วยได้ไหม ผมบอกว่าอาจารย์ผมบอกว่าพี่นฤทธิ์ปาฏิหาริย์เท่านั้นที่จะช่วยได้ แต่อย่างไรก็ตามผมมีผลทางงานวิจัยที่น่าสนใจ ผมว่าเราน่าจะใช้ดูนะพี่นฤทธิ์บอกว่ามันแพงหรือเปล่าอาจารย์ ผมก็ต้องบอกไปบอกว่าผมไม่รู้ราคานะเดี๋ยวผมจะให้สมาชิกของบริษัทเนี่ยเขาไปหาพี่ก็แล้วกันอันนั้นก็เป็นที่มา อันนี้พี่นฤทธิ์มาเล่าให้ผมฟังอีกทีหนึงที่ทำให้ผมตื่นตันก็คือว่า คือผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ พี่นฤทธิ์เล่าให้ฟังบอกว่าอาจารย์ผมออกจากโรงพยาบาลเนี่ยผมไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเลย แล้วก็ขับรถไปถึงกลางทาง แล้วก็บอกว่าถ้าปาฏิหาริย์มีจริงเนี่ยขอให้ลูกสาวผมรอด พอพูดเสร็จปุ๊บมีโทรศัพท์ดังขึ้น ผมพูดเสร็จนะคิดในใจเสร็จแล้วก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นแล้วก็บอกว่านี่นะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งชื่อหนังสือ Be Well เขาพูดเรื่องงานะลองโทรไปหาสิชื่ออาจารย์คนนี้เขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์2 เบอร์ครับ พี่นฤทธิ์ก็โทรมาสับมาหาผม ซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องราวที่เชื่อมต่อกับผมได้รับโทรศัพท์ครับ นะฮะเชิญครับ ให้เวลาอาจารย์ปรัชญานิดนึงครับปรบมือให้ท่าน หลังจากนั้นคุณพ่อได้เอาอิมูราเซซามินไปให้หนูทานที่โรงพยาบาล ใช่ค่ะ ตอนนั้นถูกลากตัวออกมาอยู่ในห้องรวมแล้วซ้ายก็เจาะคอขวาเจาะคอแล้วด้านข้างก็เจาะคอหมดเลย มีเพื่ แต่ อน ละ ให้ คน กำลังใจ ก็ เยอะเลย หายไปวันละคน โอ้ หนูเลยตัดสินใจไม่เจาะค่ะ แล้วก็พ่อบอกว่าพ่อมีของขวัญพิเศษของมหัศจรรย์พ่อบอกปุ้ยกินนะพ่อให้กินวันละเช้า2 เย็น2แล้วก็เที่ยงอีก2ก็วันละ6 เม็ดค่ะ ตอนนั้นปุ้ยมีหน้าที่กินอย่างเดียวจริงๆเพราะว่าเริ่มจะแบบ หนูรู้สึกตัวไหมฮะตอนนั้น รู้สึกตัวค่ะ แต่ว่าหูไม่ได้ยินแล้ว ไม่ได้ยินอะไรเลย ไม่ได้ยิน100%แล้วค่ะ แล้วหนูก็ทานระยะเวลา ทานที่เห็นผลมันดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ จากที่ทาน1 วันที่รู้สึกแบบหายใจได้แค่ 20%มันเพิ่มเป็น40ผ่านไป7 วันอาการหายใจหนูเริ่มดีขึ้นแบบประมาณ 80-90%โอ้โห แล้วก็ หนูรู้ได้ยังไงเขาว่ามันเป็นวัดเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นี่คือ จากความรู้สึกตัวเองหรือเครื่องมือแพทย์คะ หนูความรู้สึกค่ะ เพราะว่าเข้าใจอารมณ์แบบหายใจแล้วหาปอดไม่เจอไหมคะคือแบบหนูบอกหมอเลยว่าเนี่ยหนูหายใจแต่รู้สึกว่าเหมือนมันไม่ถึงปอดไปไหน แปลว่าตลอดเวลาที่น้องปุ้ยหายใจเนี่ยน้องปุ้ยก็หายใจนั่งนับ คือหายใจแล้วแบบมันต้องช่วยทางปากอะค่ะ พยายามที่จะหายใจอยู่ พ ตลอด ยายา เว ม ลา ต้องพยายาม 7 วันหลังจากนั้นที่หนูทานเซซามินไปหนูเริ่มหายใจดีขึ้น หายใจดีขึ้น แล้วก็ทานข้าวได้ ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นพ่อเริ่มมีกำลังใจแล้ว หูได้ยินเสียงไหมคะ ไม่ค่ะ ยัง ตอนนั้น ยังไม่ได้ยิน ยัง แล้วอะไรเกิดขึ้นกับหนูอีกคะหลังจากนั้น ยังให้คุณหมอยังให้
เคโมยังฉายแสงยังอะไรอยู่หรือเปล่า อ๋อตอนนั้นเป็นไข้ค่ะ คือหยุดการรักษา ครับ เพราะว่าหมอบอกไม่รักษาต่ออต้องทำให้อาการไข้เนี่ยดีขึ้น ครับ หนูทานไปได้ 14 วัน หมอก็อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลไปพักฟื้นที่บ้านค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ได้เจาะทำโบนแมโรคือเจาะไขกระดูกสันหลังไว้ เพื่อตรวจหาเปอร์เซ็นต์มะเร็งค่ะ แล้วก็กลับมาฟังผลอีกครั้ง 7 วันหลังจากนั้นอืม ผลลัพธ์คือ ผลคือผลโบนแมโร 12% ที่เหลือ แต่หลังจากที่หนูทานซิซามีนไปคือวันที่ไปฟังผลน่ะเจาะเลือดอีกทีนึงเขาก็ไปตรวจหมอบอกว่าเนี่ยหมอก็ทำการย้อมแกลมหลายรอบแล้วนะ แต่มันไม่เจอมะเร็งแล้วนะ มันไม่เจอแล้วนะฮะ สุดยอด โอ้โห มากเลย ผมเข้าใจแล้วครับว่าทำไมอาจารย์ถึงน้ำตาลูกผู้ชายต้องหลั่ง คือวันที่พ่อเขาพาปุ้ยไปโรงพยาบาลเขาเล่นมุกมากเลยพ่อเขาโทรศัพท์มาหาผม แล้วก็บอกว่าอาจารย์ ผมพาลูกสาวมาหาหมอ แล้วก็ไม่บอกว่ามาอะไรตั้งแต่แรกแล้วผมก็ตกใจมากเลยเฮ้ยลูกคุณนฤทธิ์เป็นอะไรเขาบอกว่าอาจารย์ลูกสาวผมมาตรวจดูแล้ว ปรากฏว่าไม่เจอเซลล์มะเร็งเลย ความรู้สึกตอนนั้นมันสะใจด้วยแล้วมัน สะใจครับประมือหนึงให้กับนักวิทยาศาสตร์เราด้วยนะฮะ คือไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะฮะแต่ที่พี่นฤทธิ์เล่นมุกก็คือบอกว่ามีคนจะคุยด้วย เอาแล้วเว้ย หมอหรือเปล่าที่จะมาถามอะไร ก็มีเสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็บอกว่าอาจารย์หนูขอบคุณมากค่ะนะฮะผมบอกโอ้ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ต่อไปนี้นะไม่ต้องไปเรียนหนังสือแล้วกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ดีกว่า เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับไปอีกเมื่อไหร่ ครับ ผมก็แนะนำไปอย่างนั้นขอคุยกับพ่อหน่อย ผมก็เล่นมุกกลับ เขาเล่นมุกกับผมก่อน พี่นฤทธิ์ผมขออะไรพี่นฤทธิ์อย่างคืออยากจะวัดความรู้สึกตอนนั้นของเขาพี่นฤทธิ์หัวเราะให้ผมฟังดังๆสักครั้งหนึ่ง